เรียนอาจารย์คงและสวัสดีเพื่อนสัมมนาทุกท่านค่ะคุณของดิฉันมันนำเสนอเรื่องทดสอบการใช้งานแผนที่ Google Map เว็บไซต์ในการเลือกที่ตั้งสถานพยาบาลหรือผู้สูงอายุชาวบ้านนะคะโดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะนางสาวพิศรีไปชัยยาค่ะและดิฉันนางสาวพัชราวิทยาค่ะจากการวิจัยของชาวอเมริกันนะคะได้พบว่า 35% ของผู้เสียอายุนะคะมีความต้องการใช้สถานพยาบาลที่มีความรวดเร็วและมีคุณภาพในการตอบสนองความต้องการนะคะซึ่งนักวิจัยพบว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือเป็นศักยภาพที่ดีในการตอบสนองความต้องการของครอบครัวของชาวอเมริกันนะคะจึงใช้การศึกษาเกี่ยวกับการเว็บไซต์ข้อมูลเกี่ยวกับสถานพยาบาลโดยการสร้างแผนที่อิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาเพื่อมาตอบสนองความต้องการที่เกิดขึ้นมากที่สุดค่ะคือการสร้าง Google Map ขึ้นมาค่ะภาพนี้นะคะเป็นภาพตัวอย่างเว็บไซต์การใช้งานของ Google Map นะคะโดยภาพนี้จะบอกให้ทราบเกี่ยวกับด้านการใช้บริการของ Google Map นะคะโดยมีการจัดกิจกรรมให้ผู้สูงอายุนะคะที่ได้เข้าอบรมซึ่งมีอายุระหว่าง57 ถึง 83 ปีนะคะซึ่งผู้เข้าอบรมในครั้งนี้นะคะเป็นผู้ลงที่ว่าไม่มีประสบการณ์ในด้านการใช้คอมพิวเตอร์มาก่อนนะคะและผู้ทำการวิจัยนะคะหลังจากได้อบรมผู้สูงอายุในครั้งนี้นะคะได้ทำการทำรายงานและเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเว็บไซต์ได้รับการพัฒนาขึ้นนะคะเพื่อมาใส่ที่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานนะคะแต่ภาพออกมานะคะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะคะซึ่งจะบอกให้ทราบถึงระบุตำแหน่งและสถานที่ต่างๆซึ่งทำให้ผู้ที่ต้องใช้งานทราบถึงเส้นทางที่จะเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆนะคะได้สะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะสำหรับผลการดำเนินงานนะคะก็จะเห็นได้ว่ารูปแถบสีฟ้านะคะก็จะเป็นงานที่ทำสำเร็จตามที่ต้องการนะคะส่วนที่เป็นลายบัตรออสจะเป็นงานที่เสร็จในบางส่วนส่วนที่เป็นสีขาวเห็นได้ว่าทำงานไม่เสร็จตามที่ต้องการนะคะจากผลการวิจัยนะคะก็จะเห็นได้ว่าแถบสีฟ้านะคะจะเป็นส่วนที่ทำงานได้สำเร็จ 58% ของผู้ที่เข้าร่วมนะคะซึ่งมากกว่าครึ่งหนึ่งหลังจากที่ผู้เข้าร่วมนะคะได้ผ่านการอบรมแล้วนะคะก็จะมีแบบสอบถามให้กับผู้ที่เข้าร่วมได้ทำนะคะเพื่อสอบถามความเข้าใจของผู้เข้าร่วมซึ่งจะมี5 ข้อในการตอบแบบสอบถามค่ะข้อแรกก็จะเป็นความสะดวกในการค้นพบข้อมูลนะคะซึ่งความยากได้4ปานกลางได้4แล้วก็ง่ายหรือง่ายมากนะคะได้2ส่วนข้อที่2จะเป็นในส่วนของคุณภาพในการค้นพบข้อมูลนะคะยากหรือยากมากได้3ปานกลางได้1แล้วก็ง่ายมากได้3ค่ะในส่วนของการรวบรวมเว็บไซต์ยากมากได้2ปานกลางได้4ง่ายมากได้3ค่ะข้อมูลที่ค้นพบนะคะยากมากได้1ปานกลางได้2ง่ายมากได้7ในส่วนของการที่จะผู้เข้าร่วมนะคะจะแนะนำให้กับบุคคลอื่นได้รู้จักยากมาก3ปานกลาง1ง่ายมาก6ค่ะสรุปนะคะในการที่ผู้เข้าร่วมอบ
มในครั้งนี้นะคะต้องการค้นหาสถานพยาบาลก็จะต้องเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ทำการค้นหาสถานพยาบาลที่ตัวเองต้องการหลังจากนั้นเว็บไซต์ก็จะค้นหาจะทำการเรียงข้อมูลที่ผู้ค้นหาต้องการนะคะโดยการเรียงลำดับตั้งแต่มีความต้องการมากที่สุดถึงน้อยที่สุดหลังจากนั้นเว็บไซต์ก็จะปรากฏแผนที่สถานที่ตั้งที่ต้องการนะคะเพื่อให้ผู้ค้นหาสามารถดูได้ว่าสถานที่ตั้งนั้นอยู่ตรงไหนค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นวิดีโอตัวอย่างเกี่ยวกับ Google Maps ค่ะ Google My Maps is easy to use, even if you have little to no experience with programming or creating web pages. Anyone Google My Maps is easy to use, even if you have little to no experience with programming or creating web pages. Anyone can create personalized and customized maps of anything, from a simple place mark to an around-the-world tour using Google My Maps. Today, I'll show you how to create a unique My Map. First, open Google Maps. Click on the upper left tab, My Maps. Click on Create a New Map. You'll need to sign into your Google account if you haven't already. I'll make a San Francisco walking tour map. Decide what you'd like to call your map and enter a title and description. You can choose to make your maps public or unlisted. Public maps are shared with everyone and will be published in the search results. I'll make this map public. Click the Save button when you're done. Now you're ready to create your map. First, create a mark for the start point of the walk. Since I want to start at the ferry building, I'll set my mark there. Next, give the start mark a name. I'll choose the ship icon from the menu to represent the ferry port. Now it's time to draw your route. Select the straight line tool and start to draw. I'll walk along the water down the Embarcadero, then up to Coit Tower to get a nice view of the city. Back down through North Beach, to Pier 39, to Ghirardelli Square, and finish my tour at the top of Lombard Street. Double-click to finish drawing your route, then add an icon and title for the final point. You can also click on Satellite View to check that your route is accurate. Next, I want to make note of scenic spots on this tour and add photographs and video. There's a beautiful cove where historic ships can be found, so I'll draw a shape to let others know where it is. I'll use the Shape tool to mark out the area. Enter a title and description, and click OK. I'll add a marker for another scenic point, Coit Tower, only this time I'll add a photo of the location. To add a picture from your web album, click the Rich Text option and select the picture icon. Paste the URL of the photograph, and then click OK. I also want to make note of the sea lions near Pier 39. So I'll add a mark here and change the icon to a fish. I'll also embed a video from my last visit by switching to Edit HTML and adding the YouTube video code. It's quite a long walk, and I may be very hungry afterwards, so I want to search my maps for a cafe near the end point. On the left-hand side of the page, click Done. Click on the Lombard Street icon, and then click Search Nearby. Enter a keyword to search for. I'm going to choose Buena Vista Cafe from the listings and save this to my map. Then, by clicking Done, my San Francisco walking tour map is complete. Creating a custom map is easy. Try it yourself at maps.google.com.
ดี